วัสดีครับ เรามาที่พระธาตุเชิงชุมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ นมัตถุ เดี๋ยวไป รัตนตยัสสะ ข้างในเลยนะครับ ขอความนอบน้อมจงเกิดมีแก่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ ได้รวมกันก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้บูชามาจนถึงทุกวันนี้ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม คำขวัญของจังหวัดสกลนคร ปฐมบทองค์พระธาตุเชิงชุมที่เป็นสักการะบูชาของพี่น้องเมืองสกลนคร ของพี่น้องชาวอีสาน ของพี่น้องชาวไทยโดยทั่วไปครับ ตีเบาๆ ก็พอ ตีแรงเดี๋ยวหล่น ມີຊາວພໍດີ. ບັດນີ້ ພະນົມມືຍໍນ້ອມຂຶ້ນເທິງສຽນ ເກົ້າກະໝ່ອມ ໄຫວ້ຜູ້ຈອມຄຸນ.